50,000 บาทมาประกันตัวทั้งคู่ออกไปฮะครับคุณผู้ชมครับพายุที่เข้ามาช่วงนี้มีผลกระทบภาคอื่นค่อนข้างเยอะแต่ว่าเมื่อวานนี้กรุงเทพหนักเหมือนกันหนักฮะอ่วมเลยช่วงบ่ายๆเย็นๆแล้วก็ตกมาตอนเลิกงานพอดีใช่ฮะมีน้ำท่วมด้วยนะครับแต่ว่าเมื่อช่วงค่ำวานนี้ครับที่กรุงเทพมหานครมีพายุฝนพัดถล่มอย่างหนักครับทำให้บริเวณป้ายรถโดยสารประจำทางหน้าปตท.สำนักงานใหญ่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตพังถล่มลงมาประชาชนที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดนะครับโชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่ว่าภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับได้อย่างชัดเจนไปชมกันครับหนักจริงๆโอ้โหนี่ใครเห็นก็ตกใจโชคดีนะจะเห็นว่าคนที่เขาอยู่ด้านในเนี่ยคือเหมือนอยู่ติดด้านหลังแต่ป้ายในล้มไปด้านหน้าก็เลยไม่ได้ไปทับใครนะครับนี่เป็นวินาทีที่หลังคาป้ายรถประจำทางนะฮะอยู่ที่หน้าปตท.สำนักงานใหญ่ถนนวิภาวดีขนาดความกว้างประมาณ6 เมตรยาว15 เมตรพังถล่มลงมาเสียหายโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างที่รถเมล์สายปอ504คันที่จอดอยู่เนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยนะครับกำลังส่งผู้โดยสารและมีประชาชนอีกจำนวนมากที่หลบฝนอยู่โชคดีครับเหตุการณ์นี้ไม่มีใครที่บาดเจ็บเลยแต่ว่าก็เป็นภาพที่น่าตกใจนะครับด้านนายวรพงษ์ขวาของตำแหน่งหัวหน้าหมวดทางหลวงสุทธิสารบอกว่าป้ายรถประจำทางดังกล่าวทางปตท.ได้มีการขออนุญาตก่อสร้างมาประมาณ10 ปีแล้วเพื่อมอบให้เป็นสาธารณประโยชน์แก่ประชาชนที่มายืนรอรถเพื่อกันแดดกันฝนหลังจากสร้างเสร็จครับก็ได้ส่งมอบให้กับทางหลวงเป็นผู้ดูแลโดยเมื่อ3 ปีที่แล้วก็ได้มีการซ่อมบำรุงและก็ใช้งานมาจนถึงปัจจุบันส่วนสาเหตุที่พังถล่มมานั้นคาดว่าน่าจะเกิดจากลมและฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้ปริมาณน้ำจำนวนมากมันพังลงมาเนี่ยแหละฮะแล้วก็ลมแรงก็เลยพัดฐานอาจจะไม่แข็งแรงก็เลยพัดล้มไปด้านหน้าแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับก็ต้องให้วิศวะตรวจสอบโครงสร้างให้แน่ชัดถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับล่าสุดเจ้าหน้าที่ทางปตท.ก็ได้มาดำเนินการรื้อถอนเรียบร้อยแล้วพร้อมกับนำเต็นท์มาให้ประชาชนได้ใช้ชั่วคราวไปก่อนนะเต็นท์ขาวแบบนี้เนี่ยครับก็เคลียร์กันไปเมื่อวานนี้ผมอยู่แถวนั้นพอดีจำได้ว่าเราอยู่ในห้างสรรพสินค้านะแต่ว่าฝนที่ตกลงมาเนี่ยเสียงมันดังมาถึงในห้างนะพี่เอกแล้วก็เพิ่งมาทราบจากในโลกออนไลน์นี่แหละว่าโอ้โหป้ายนี้ถล่มลงมาเอาละครับพาคุณผู้